วันนี้นะครับที่โมชั่นกลาดมีรถ Audi TT เนาะมาใส่กรองอากาศอะตอมเลสหน้าตาดูคลิปลุกดุดันเนาะมันดูแบบคือเข่งขึมนิดนึงคือมันดำทุกชิ้นเลยแต่ว่าโฟล์อากาศเขาได้ดีมากๆเขาดีไซน์มาดีมากๆเลยนะแล้วก็กรองอากาศผิวในการกรองอากาศพวกนี้ใหญ่กว่ากรองอากาศเดิมเยอะมากๆแล้วก็มันเป็นชุดคิดเลยไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบอิเลตเทอร์โบมัฟเลอร์เนาะแล้วก็ใส่โบออนแทนของเดิมได้เลยแล้วก็มีแอร์ดักเข้ามาให้ด้วยซึ่งของเดิมแอร์ดักอ่ะมันจะเข้าแค่ฝั่งเดียวเข้าฝั่งนี้แต่อันนี้ก็คือมันจะเข้า2ฝั่งเราจะรีดลมเข้ากรองอากาศไปเลยมันจะอยู่อย่างนี้นี่มันจะเข้าอากาศจะเข้าเครื่องได้เยอะกว่าเดิมนะครับซึ่งมันก็จะทำให้รถมันแรงขึ้นได้โดยปริยายเนาะพออากาศมันเข้าเยอะเราก็จูนให้รถมันแรงขึ้นได้นะครับไปดูดีกว่าว่าใส่เสร็จแล้วเสียงเป็นยังไงด้วย